ค่ะวันนี้พวกเราจะพาไปดูวัดใหญ่ทักษิณาราม หรือวัดใหญ่ลาว ไปดูกันเลย ชื่อพอพิงว่าวัดใหญ่ทักษิณาราม แต่ถ้าถามชาวบ้านเรียกสั้นๆแค่วัดใหญ่ลาวก็เพียงพอ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นวัดเก่าแก่แห่งนี้ สร้างขึ้นโดยชาวลาว พวกเขาเหล่านี้มาตั้งรกรากในพื้นที่นครนายก หลังเกิดสงครามชิงเมืองระหว่างหลวงพระบางกับเวียงจันทร์ในสมัยกรุงธนบุรีกระทั่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกรัชกาลที่หนึ่งในเวลาต่อมา ต้องยกพลไปปราบปรามและนำผู้คนชาวลาวซึ่งตกทุกข์ได้ยากจากพิษสงครามอพยพมาอยู่ที่นี่นั่นเอง ปีที่สร้างวัดระบุเป็นเลขสวยเก๋คือพ.ศ. 2323 นานขนาดนั้นจึงต้องถือว่าเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดนครนายกเลยทีเดียววัดใหญ่ลาวตั้งอยู่ริมน้ำนครนายกบรรยากาศร่มรื่นโดดเด่นด้วยพระอุโบสถเก่าแก่ซึ่งเป็นศิลปะชาวลาวผสมศิลปะทางยุโรปมีซุ้มประตูโค้งทหารบริวารลักษณะตะวันตกสวยงามแปลกตาปัจจุบันทางวัดมีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาทดแทนอุโบสถเก่าซึ่งมีขนาดเล็กไม่เพียงพอใช้ทำกิจของสงฆ์แต่เรายังสามารถเที่ยวชมไหว้พระภายในพระอุโบสถหลังเก่าและพระประธานคือพระภคยายานสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นสร้างด้วยศิลปะลาวเวียงจันทร์มีความสวยงามและอ่อนช้อยประวัติศาสตร์บ่งบอกถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างชาวไทยและชาวลาวส่วนศูนย์รวมจิตใจเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านสิ่งที่น่าสนใจการตกแต่งอุโบสถมีการตกแต่งที่วิจิตรบรรจงทั้งประตูหน้าต่างและภาพวาดรูปปั้นทวารบานที่สวมชุดทหารเป็นเอกลักษณ์บรรยากาศร่มรื่นสงบเหมาะแก่การทำบุญและพักผ่อนการบูรณะวัดที่ได้รับการบูรณะให้อยู่ในสภาพที่ดีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม